ก็เดี๋ยววันนี้รปน045จะทำการสับเปลี่ยนนะครับ ที่ย่านท่าเรือใหม่นะครับ จะได้ไม่ต้องถอยหลังกลับไปมักกะสันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ก็ตอนนี้กำลังถอยนะครับ มารับริ้วนะครับ
ก็เดินทางกลับมักกะสันนะครับ